แซม แบงก์แมนฟรีถ้าใครไม่เคยรู้จักนะคะเขาคืออดีต CEO ของ FTX ค่ะ The guy you see next to me is the most generous billionaire in the world. Hi, my name is Sam, and this is my story. ที่ทำเงินลงทุนของนักลงทุนคริปโตพังพินาศทั้งแบบบุคคลทั้งแบบสถาบันพังไปเป็นหลักหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐมาแล้วค่ะ ซึ่งแซม แบงก์แมนฟรีเนี่ยเขาเคยเป็นมหาเศรษฐีคริปโตที่รวยที่สุดแล้วก็อายุน้อยที่สุดมาแล้วนะคะคือลงหน้าปก Forbes มาเรียบร้อยแล้วแต่ล่าสุดค่ะคือแซมเนี่ยโดนโทษจำคุกใช่ไหมคะแต่ทั้งที่โดนโทษจำคุกเนี่ยแซมเนี่ยก็มีบัญชีโซเชียลมีเดียอันหนึ่งแล้วเขาก็อยู่ๆทักขึ้นมาแบบ GM เป็นแบบแปลว่า Good morning อะไรอย่างเงี้ยทักมาจากคุกซึ่งข้อความนั้นอะทำเอาประชาชนในวงการคริปโตแบบตื่นเต้นนะทำให้เหรียญ FTT ของ FTX วันนั้นพุ่งกระโดดขึ้นไปเลยค่ะ 50-60% แบบจะตื่นเต้นอะไรกันขนาดแต่ว่าตอนนี้มันลงมาแล้วนะซึ่งก่อนที่จะไปถึงความตื่นเต้นว่าแบบอุ๊ยแซม แบงก์แมนฟรีจะกลับมารันวงการหรือเปล่าคลิปนี้ทรายก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้อะเจ็บมันยังจี๊ดอยู่ในใจอะต้องเอามาเล่าให้ฟังนะว่าตอนที่แซมอะเขาแบบเติบโตกำเนิดขึ้นมาในวงการเขากำเนิดขึ้นมายังไงเขารวยขนาดไหนแล้วเขาแสบขนาดไหนตอนที่ทำให้ทุกอย่างมันพังพินาศลงไปอะเล่าในคลิปนี้แหละสนับสนุนข้อมูลแซม แบงก์แมนฟรีราชาคริปโตที่กวาดรอบวงนะคะกันได้ที่ QR code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่องทราย Money Monster กันได้ง่ายๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกับทรายกันนะคะใครที่แบบว่าเป็นเหยื่อคริปโตวันนั้นกันบ้างวันนี้เรายังรู้สึกอยู่เลยทักกันเข้ามาค่ะและที่อยากจะให้ช่วยทำมากที่สุดเลยก็คืออย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องทราย Money Monster กันหน่อยนะคะเผื่อว่าทรายลงคลิปหน้าเราจะได้เจอกันไงดีไหมขอบคุณค่ะเปิดด้วยอัปเดตกันก่อนเลยนะคะก็คือแซม แบงก์แมนฟรีเนี่ยจริงๆตอนแรกสุดเลยนะโดนโทษจำคุก110 ปีแต่ว่าไปมายังไงไม่รู้คือเหลือ25 ปีในข้อหาช่อโกงฟอกเงินและที่บอกว่าทักออกมาจากคุกก็คือทักออกมาผ่านแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า X นะคะข้อความสั้นมากค่ะ GM ที่มันแปลว่า Good morning นั่นแหละทักออกมาจากคุกแต่ใดๆก็คือเขามีออกมาบอกแล้วนะคะว่าคนที่กดอันนั้นอะไม่ใช่ตัวแซมตัวจริงค่ะเป็นแบบเป็นเพื่อนแซมเป็นคนอื่นกดให้อะไรอย่างนี้แต่ตอนที่มีข้อความทัก Hello ออกมาจากคุกเนี่ยนะคะมันทำทุกคนตื่นเต้นมากจริงๆค่ะทำให้เหรียญ FTT นะคะพุ่งไปเลย 50-60% ขึ้นไปถึงประมาณ 1.2 ถึง 1.23 ดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือลงมาอยู่แถวๆแค่แบบ1 ดอลลาร์นิดๆเหมือนเดิมแหละซึ่งมันจะบอกว่ามันจะเป็นแค่ข้อความออกมาให้ตกใจเฉยๆหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเขาคิดอะไรใครจะไปรู้ใช่ไหมคะแต่ว่าคนในวงการตื่นเต้นมากแต่มันก็มีอะไรที่มันเกิดขึ้นมาพร้อมๆกันด้วยนะคะคือพอมีข้อความนั้นทักออกมาจากแอคเคาท์ของแซม แบงก์แมนฟรีมันก็มีข่าวอันนี้ออกมาเลยค่ะว่า FTX เนี่ยนะคะเขาดำเนินการคืนเงินให้ลูกค้าค่ะอันนี้เป็นข่าวดีนะ FTX Recovery Trust ค่ะประกาศว่าเริ่มชำระหนี้รอบที่3ทั้งหมด 1,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะก็จะเริ่ม30 กันยายนตอนที่คลิปนี้ออกคงจะเริ่มไปแล้วแหละซึ่งการเยียวยาเป็นรอบที่3เนี่ยนะคะมันก็เป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยค่ะว่าFTX เนี่ยจะเริ่มมีการฟื้นฟูหรือเปล่าหลังจากที่ล้มละลายไปตั้งแต่ปี 2022 เนาะแล้วเขาก็มีการบอกเหมือนกันนะคะว่าคือ FTX เนี่ยถ้าจะกลับมาใหม่ก็คงจะเป็นการเปลี่ยน CEO แหละแต่เอาจริงๆนะถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยน CEOเปลี่ยนชื่อองค์กรเลยก็เหอะมันก็ยังไม่ฟีลกู๊ดอยู่ดีค่ะเพราะว่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นและมันแสบยังเจ็บอยู่เลยเนี่ยนะคะมันยังรู้สึกสดมากๆตอนนั้นทำได้แบบว้าวเราไปย้อนดูกันดีกว่าค่ะว่าตอนนั้นเนี่ยแซม แบงก์แมนฟรีเขาทำยังไงถึงได้กลายเป็นมหาเศรษฐีคริปโตที่เด็กที่สุดรวยที่สุดกวาดรอบวงกันได้ขนาดนั้นมันจะต้องแสบมากจริงๆขอย้อนกันอีกนิดนะคะเผื่อว่าใครยังไม่รู้จักคุณคนนี้แซม แบงก์แมนฟรีคือเขาเป็นเจ้าของบริษัทที่ชื่อว่า FTX นะคะเป็น Exchange ค่ะมูลค่าสูงถึง 32,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐไม่เล็กๆและก็ไม่เล่นๆมีลูกค้าฝากเงินเป็นล้านคนกับปริมาณเงินหมุนเวียนวันหนึ่งนะคะเป็น10 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลย
ซึ่งแซมแบงก์แมนฟรีตอนนั้นที่ประสบความสำเร็จมากๆเนี่ยใช่เขาเป็นราชาคริปโตที่รวยที่สุดแล้วก็เด็กที่สุดในวงการจนกระทั่งเกิดการก่ออาชญากรรมการเงินที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จนกระทั่งโดนโทษจำคุกครั้งแรกเนี่ยบอกเลยว่าโดนโทษจำคุกตั้ง110 ปีซึ่งตอนที่ FTX เขาดังเนี่ยนะคะมันปฏิเสธไม่ได้จริงๆค่ะว่าแบบโอ้โหทุกอย่างมันก็คือประดังประเดเข้ามาหา FTX หมดเลยนะคะเคยเป็นแบบสปอนเซอร์ใหญ่ซุปเปอร์โบว์รายการบาสเกตบอลระดับโลกแล้วคือบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ซุปเปอร์โบว์จะเป็นดาราเซเลบริตี้หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ใครก็ตามที่แบบระดับโลกก็มาพูดโปรโมทให้ FTX กันทางนั้นนะแม้กระทั่งนะนักการเมืองหรือว่าอดีตนักการเมืองระดับโลกไม่ว่าจะเป็นโทนี่แบร์บิลคลินตันอย่างเงี้ยคือแซมก็สามารถที่จะแบบติดต่อแล้วก็พูดคุยตรงกับพวกเขาได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าแซมทำแบบนั้นได้ยังไงง่ายมากทำได้ด้วยเงินค่ะเงินมหาศาลเลยเพราะฉะนั้นคำถามที่ทรายคิดว่าน่าจะถามมากกว่าก็คือแซมไปเอาเงินมหาศาลพวกนั้นมาได้ยังไงเรามาเจาะกันค่ะคือแซมเนี่ยนะเขาเป็นเจ้าของ FTX และอีกหนึ่งบริษัทชื่อว่า Alameda Research พอพูดว่า Alameda Research คนก็จะเข้าใจว่ามันน่าจะเกี่ยวกับอะไร something research หรือเปล่าแต่ไม่ใช่เลย Alameda ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อ research ค่ะมันเหมือนแบบเป็นการตั้งชื่อเพื่อให้คนเข้าใจ agenda หรือว่าเป้าหมายของ Alameda Research ผิดแล้วก็ให้คนแบบไม่ได้สังเกตอะไรขนาดนั้นเพราะไอ้บริษัทAlameda Research เนี่ยค่ะมันเอาไว้เทรดและผลงานโดดเด่นของ Alameda Research ที่ทำเงินเยอะให้กับแซมแบงก์แมนฟรีนะคะคือการทำ arbitrage ค่ะถ้าใครยังไม่รู้จักคำนี้นะ arbitrage ก็คือการซื้อของที่เขาขายถูกอะไปขายในที่ที่เขาขายแพงคืออาศัยความได้เปรียบของราคาหน้าป้ายที่ถูกกว่าไปขายในที่ที่ราคาหน้าป้ายแพงกว่าและแซมแบงก์แมนฟรีใช้ Alameda Research ในการทำ arbitrage Bitcoin ค่ะทำยังไงมากางแผนที่โลกออกมาเลยจ้าซึ่งตอนนั้นนะสมมติแบบไม่เป๊ะนะแต่สมมติว่าตอนนั้นเนี่ยราคา Bitcoin ที่โซนอเมริกายุโรปตอนนั้นเนี่ย Bitcoin จะอยู่ที่ประมาณ 15,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อ Bitcoin ใช่ป่ะแต่ฝั่งเอเชียแบบแถบญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยราคา Bitcoin มันอยู่ที่ 20,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อ Bitcoin อันนี้บอกอีกทีว่าเป็นตัวเลขสมมุตินะมันไม่เป๊ะตามนี้นะแซมก็จะใช้ Alameda ไปซื้อ Bitcoin จากฝั่งอเมริกาค่ะแล้วก็ไปขายที่ญี่ปุ่นไงคะก็จะได้กำไรมาเนาะแบบไม่มีความเสี่ยงเลยนะคะ 5,000 ดอลลาร์สหรัฐนี่แหละเรียกว่า arbitrage และ mission arbitrage เนี่ยนะคะคือตอนนั้นก็มีบอกว่าทำเงินให้กับแซมแบงก์แมนฟรีเนี่ยได้แบบเป็นหลัก10 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะคือแบบเทรดแบบไม่มีความเสี่ยงอะเธอแต่นั้นก็แค่10 ล้านดอลลาร์เองนี่หว่ามันไม่ได้ใกล้เคียงแบบหลักหมื่นล้านเลยนะแค่นี้เองเหรอวิธีสร้างเงินไม่ใช่วิธีสร้างเงินของแซมเนี่ยจริงๆแล้วมีอีกอย่างหนึ่งก็คือสร้างภาพลักษณ์ซึ่งแซมอ่ะจริงๆเขาเป็นคนที่แบบเก่งเรื่องการสร้างภาพลักษณ์มากๆแล้วตอนนั้นเขาเลยไปจ้างเควินโอลารีเป็นคอมเมนเตอร์จาก Shark Tank นะคุณนาปะซึ่งโอลารีคือสุดโหดในการคัดเลือกผู้ประกอบการทั้งฉะทั้งแบบคอมเมนต์แรงๆเพื่อที่จะเลือกแล้วก็ให้เงินสนับสนุนใช่ปะนั่นแหละแซมไปเอาคนนั้นมาเป็นโฆษกของ FTX ค่ะเพราะว่าแซมแบบเห็นแล้วว่าภาพลักษณ์นี้แหละคือภาพลักษณ์ของคนที่จะมาครองใจผู้ประกอบการและมันได้ผลสุดๆแล้วตอนนั้นอ่ะบริษัทที่มีอายุแค่2 ปีอ่ะเธอสามารถที่จะระดมทุนนะทำให้บริษัทอ่ะจากที่มีมูลค่า900 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะระดมทุนอีท่าไหนไม่รู้บริษัทมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาเลยเป็น 18,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐจากเงินลงทุนจากทั้งหมดเท่าไหร่รู้ป่ะเงินลงทุนจากทั้งหมด60องค์กรการเงินทั่วโลกอ่ะคิดดูว่าตอนนั้นคนเชื่อใจ FTX มากขนาดไหนหอมมากและหนึ่งในสตอรี่จุดเด่นของแซมเลยนะคะก็คือเขาเป็นเศรษฐีใจบุญค่ะคือตอนนั้นน่ะแซมบอกเลยนะว่าเขาไม่ได้ใยดีเรื่องความร่ำรวยอะไรหรอกค่ะเงินที่หามาได้หามาเพื่อบริจาคเพื่อจะเปลี่ยนโลกนี้ให้ดีขึ้นสวยปะนาทีนั้นนะคะมงกุฎเทวดาแบบฮาเลลูยาอย่างนี้คือแบบมงลงแซมทันทีและถามว่าแซมบริจาคจริงไหมแต่ตอนนั้นแซมบริจาคจริงๆนะเงินบริจาคที่แบบแซมบริจาคออกไปไปลงที่เด็กยากจนจริงๆแต่มันไม่ใช่ส่วนใหญ่
เงินบริจาคส่วนใหญ่จากแซมไปลงพรรคการเมืองค่ะทำให้ปี 2021 FTX ได้กลายเป็นผู้บริจาคให้พรรคการเมืองเบอร์ 6 ของประเทศเลยนะคะ ด้วยเงินบริจาคจาก FTX เนี่ยสูงถึง $40 ล้าน และในปี 2022 ก็บริจาคเพิ่มไปอีก $70 ล้านทำให้ FTX กลายเป็นผู้สนับสนุนอันดับ 2 ของพรรคเดโมแครตเลยค่ะ ตอนนั้นเนี่ยคือแซมเขาก็เลยมีเงินเยอะมากพอนะคะที่จะสามารถไปตั้งสำนักงานใหญ่ที่บาฮามาสได้เลยแล้วหลังจากนั้นอีก1 เดือนค่ะเขาก็ไปบุกวอชิงตันดีซีนะคะไปจ้างมาร์คเวดเจตค่ะเป็นอดีตกรรมาธิการ FCTC ผู้ที่มีอำนาจออกกฎเหนือตลาด derivative แล้วหลังจากที่แซมนะคะตกลงจ้างเวดเจตมาได้แค่1 เดือนค่ะแซมก็คือได้เข้าสภาเลยได้นั่งในสภาเลยแล้วผลจากการที่แซมได้เข้ามานั่งในสภาเนี่ยคืออะไรรู้ไหมคะก็อย่างที่เขาตั้งใจไว้ไงคะคือเขาต้องมีเงินมากพอมีอำนาจมากพอเข้ามานั่งในสภาและเป็นคนเจรจาตั้งกฎเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีค่ะและแน่นอนว่าก็ตอนนั้นเขาทำสำเร็จไงคะแล้ว FTX เนี่ยก็คือพอเข้าไปนั่งอยู่จุดนั้นก็ได้รับการเปิดทางหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในสหรัฐอเมริกาใช่ในยุโรปญี่ปุ่นแอฟริกาแล้วก็ออสเตรเลียและที่สำคัญนะแซมน่าจะตั้งใจที่จะแบบโตให้มันโดดคนเดียวเลยด้วยเพราะว่าโซนที่ว่ามาทั้งหมดอะแบน Binance แต่ FTX ไม่โดดฟังมาอย่างงี้ก็คือจะไปได้ดีอยู่แล้วทำอีท่าไหนถึงพังอะประเด็นแรกเลยก็คือแซมแบ็กแมนฟรีเนี่ยเขามี2บริษัทใช่ไหมคะ FTX คือกระดานซื้อขายคริปโตและ Alameda Research คือทำการเทรดคริปโตคนหนึ่งจะมี2บริษัทแล้วมันจะแปลกตรงไหนไม่แปลกค่ะธรรมดามากไม่ผิดด้วยถ้า2บริษัทเนี้ยมันไม่ได้สร้างมาเพื่อเป็นระบบในการฟอกเงินให้กันและกันไงค่ะแล้วแซมทำไงก็มีบริษัทเป็น Exchange อันนึงเนาะบริษัทเทรดอีกอันนึงเนาะก็เอาข้อมูลจากบริษัท Exchange คือเอาข้อมูลจาก FTX ไปให้ Alameda Trade ไงคะซึ่งตอนนั้นน่ะเอาจริงๆสิ่งที่แซมทำไม่ใช่ว่าไม่มีใครรู้เลยแซมนะเคยเป็น CEO คนหนึ่งที่โดนลูกน้องในบริษัทของตัวเองไล่ออกแต่แซมไม่ออกคนนี้นะคะชื่อว่า Tara McAuley ค่ะเป็น CEO เก่าของ Alameda Research แล้วก็พนักงานอีกจำนวนมากเลยนะคะที่ชี้เป้าไปที่แซมว่าแซมจะต้องออกเพราะว่าแซมบริหารการเงินทั้งเสี่ยงแล้วก็ทั้งขัดต่อจริยธรรมแล้วหลุมใหญ่ที่แซมนะคะเขาเป็นคนทำขึ้นมาด้วยตัวเองแต่สิ่งที่เขาทำอันนั้นมันกลายเป็นหลุมใหญ่ที่สุดท้ายฝังกลบตัวเขาแบบมิดเลยก็คือการออกเหรียญที่ชื่อว่า FTT ค่ะซึ่งจริงๆแล้วตอนนั้นคนที่จะออกเหรียญไม่ผิดนะถ้าไม่ได้จะออกเหรียญขึ้นมาเพื่อทำเรื่องผิดไงและแล้วในเดือนกรกฎาคม 2019 ค่ะ FTX ก็ได้ให้กำเนิดเหรียญประจำ Exchange นะคะชื่อว่า FTT ออกมาทั้งหมด350 ล้านเหรียญแต่ไอตัวเลข350 ล้านเหรียญเนี่ยมันไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรเลยหรอกนะคะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย FTT เนี่ยมันคือเงินที่สร้างขึ้นมาจากอากาศเลยแบบที่ตอนนั้นเนี่ยเขาจะมีชื่อเรียกกันว่า Internet Magic Money ค่ะเงินที่สร้างขึ้นมาจากอินเทอร์เน็ตเลยแล้วก็ที่สำคัญคือสร้างเท่าไหร่ก็ได้FTT ก็เหมือนกันสร้างเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าในความที่ FTT เป็นเหรียญของ FTX ที่เล่าไปตั้งแต่แรกแล้วว่าโหมันโด่งดังมันระดมทุนได้เยอะมากๆเลยมันก็เลยทำให้ FTT นี่นะคะป๊อปปูล่ามากค่ะจากที่ออกมานะคะด้วยมูลค่าแค่เหรียญละ0 จุดกว่าๆค่ะพุ่งขึ้นไปยังไงก็ไม่รู้ไป$84ต่อเหรียญจากศูนย์แล้วถามว่าถ้าเหรียญมันพุ่งขึ้นไปขนาดนั้นคนที่รวยที่สุดคือใครคำตอบมีคำตอบเดียวนะคะคือคนที่สร้างเหรียญค่ะแล้วตอนนั้นเอาจริงไม่รู้แซมคิดยังไงนะเพราะนอกจากจะขุดหลุมฝังตัวเองด้วย FTT แล้วซึ่งเขาคงไม่รู้หรอกตอนนั้นยังมีการกรีดขาเก้าอี้ตัวเองเบาๆอีกนะโดยการที่ไปพาร์ทเนอร์กับ Binance ค่ะก็คือเดือนธันวาคม 2019 นะคะแซมได้จับมือกับ CZ ค่ะในการขายหุ้น FTX ให้กับ Binance จำนวน 20% ซึ่งเอาจริงๆ2คนนี้เป็นคู่แข่งกันค่ะขนาดตอนที่บอกไปใช่ไหมคะว่าโอ้โหจะในอเมริกาญี่ปุ่นแอฟริกาออสเตรเลียเนี่ย
คือแบน Binance หมดแต่ FTX ไม่โดนเพราะฉะนั้นคิดเหรอว่า CZ อ่ะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคิดเหรอว่า CZ อ่ะจะรักแซมแล้วคิดเหรอว่าแซมจะรัก CZ ก็ไม่น่าใช่ใช่ไหมแม้กระทั่งตอนนั้นนะผู้บริหาร FTX เองยังพูดเลยว่าเฮ้ยขายหุ้นให้ Binance ขนาดนั้นทำไมถึงไปยอมให้ Binance มามีอำนาจในการแบบในอะไรก็ไม่รู้ใน FTX ขนาดนี้ 20% และแล้วขอข้ามมาจนถึงปี 2021 เลยนะคะตอนที่เรื่องมันแดงขึ้นมาค่ะไอ้หุ้นที่ CZ เคยซื้อไว้มันก็กลับมาแบบทิ่มแทง FTX จริงๆค่ะขีดเส้นใต้นะคะว่าตอนนั้นเนี่ยหุ้นที่ CZ เททิ้งเนี่ยคือ FTX คืนเป็นเงินให้ทั้งหมด $2,100 ล้านแต่ในจำนวนนั้นเป็น FTT 550,000 ล้านเหรียญไม่น้อยใช่ปะแต่ตอนนั้นอะแซมอาจจะคิดไม่ถึงไงว่า FTT จำนวนเยอะขนาดนั้นอะที่โอนไปให้ CZ อะคว่ำบัลลังก์ FTX ได้เลยนะเพราะถ้า CZ ได้ FTT ไปเยอะขนาดนั้นอะแล้วแบบหมั่นเคี่ยว FTX หนักมากเทมันทิ้งให้หมดเลยภายในไม้เดียวราคา FTT ร่วงแน่แล้วปัญหาของคำว่า FTT ร่วงมันก็คือว่า FTT อะเป็นเงินที่ FTX เสกขึ้นมาใช่ป่ะแต่ FTX อะใช้ FTT เป็นสินทรัพย์ค้ำประกันไงไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ค้ำประกันกระดานเทรดค้ำยันเงินกู้อะเอาจริงใครยอมให้ค้ำตั้งแต่แรกเนี่ยและเรื่องมันมาแดงตรงไหนรู้ป่ะเรื่องมันมาแดงตอนที่ Coindex ลงข่าวนี้ค่ะเมื่อพฤษภาคม 2022 พบหลักฐานทางบัญชีว่าสินทรัพย์ส่วนใหญ่ของกระดานเทรดที่ชื่อว่า FTX คือเหรียญ FTT ที่ FTX เป็นคนออกมาเองส่วนทาง Alameda ก็คือพังเหมือนกันค่ะเพราะว่า Alameda เป็นบริษัททำการเทรดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาเทรดแล้วเงินที่ได้มาจะเป็นเงินอะไรก็ได้ค่ะจะเป็นเงินสกุลคริปโตดีๆสักสกุลหนึ่งหรือว่าจะเป็นเงินเฟียสอะไรก็ได้แต่มันต้องไม่ใช่เป็นเงินที่ตัวเองผลิตขึ้นมาเองไงคะแล้วตอนนั้นนะสิ่งที่ Coindex เอามาลงก็คือมูลค่าของบริษัท Alameda Research ที่อยู่ที่ 14,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นเหรียญ FTT ไปแล้ว 3,660 ล้านดอลลาร์สหรัฐและเป็นทรัพย์สินของบริษัทรวมถึงกระดานเทรดรวมถึงอะไรอย่างใดๆนั่นแหละค้ำด้วย FTT อีกสูงถึง 2,160 ล้านดอลลาร์สหรัฐจากนั้น CZ ไม่รอช้าค่ะมี FTT อยู่ในมือ 550,000 เหรียญใช่ไหมคะ CZ บอกเลยว่าจะเทหมดทั้งพอร์ตแล้วอย่าลืมนะคะว่านอกจากถ้า CZ เทหมดทั้งพอร์ตแล้วความเป็นไปได้คือราคาเหรียญ FTX มันจะร่วงใช่ไหมคะอย่าลืมทฤษฎีนี้นะทฤษฎีแบงก์รันพอมี1คนที่เป็นตัวใหญ่เทปุ๊บเดี๋ยวรายย่อยเทตามแล้วมันจริงพอ CZ เทปุ๊บรายย่อยเทตามทันทีเลยค่ะวันที่7พฤศจิกายน 2022 เหรียญ FTT ของกระดานเทรดที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกร่วงลงแบบรักภูแบบรักไม่ลงอีกต่อไปนะคะเพราะว่าติดลบไปเลย 96% แล้ววันนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าพี่แซมเขาคิดยังไงนะคะโทรสายตรงหา CZ บอกว่า CZ มึงช่วยกูด้วยช่วยอุ้ม FTX เอาไว้หน่อยแล้ว CZ คือบอกว่าโอเควันรุ่งขึ้นค่ะ CZ ส่งคนเข้าไปตรวจสอบบริษัทของ FTX เลยไม่รู้ว่ากะว่าจะเข้าไปช่วยหรือกะว่าจะเข้าไปแฉแต่เข้าไปดูได้แค่ครึ่งวันเท่านั้นนะคะมีข่าวออกมาเลยค่ะ CZ สายหัวนะคะบอก Binance ไม่ไหวไม่รับอุ้ม FTX ต่อค่ะเพราะว่า Binance เนี่ยเข้าไปเจอช่องโหว่หนึ่งนะคะเขาบอกว่าแล้วอยู่ๆเงินหายไปได้ยังไง8 ล้านเหรียญมันหายไปจากตรงไหนไม่มีใครตอบได้ CZ เลยบอกว่า no จ้ะไม่เอาหลังจากนั้นนะคะแซม Bankman-Fried ก็เลยจะต้องยื่นล้มละลายค่ะก็ใช่ FTX ล้มละลายไปเมื่อปี 2022 นะคะส่วนตัวแซมเนี่ยคือบินหนีไปบาฮามาสเลยแล้วตอนหลังก็คือก็ไม่ได้หนีพ้นค่ะโดนความผิดไปทั้งหมด8 กระทงนะคะก็มีโทษจำคุกไปตอนนั้นตกใจเหมือนกันว่าคนอะไรจะโดนโทษจำคุกตั้ง110 ปีแต่ตอนหลังก็คือเหลือ25 ปีใช่ปะเพราะว่าเงินลงทุนของนักลงทุนตอนนั้นเสียหายไปแบบทันทีเลยที่เห็นคาตาคือหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ทอนนับรวมผลกระทบคือมันเป็นผลกระทบความรุนแรงความเสียหายนับแสนล้านดอลลาร์สหรัฐตอนนั้นมีคนเสียหายจนถึงขั้นแบบตัวตุยไปเลยแต่ใดๆนะคะ
ไม่ว่าอะไรมันจะเคยเกิดขึ้นมาเนี่ยค่ะ ตอนนี้ FTX เขาก็ได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบแล้วคืนเงินให้กับนักลงทุนที่เสียหายไปตอนนั้นแล้วตอนนี้ก็น่าจะคืนไปได้แบบ 96% แล้วเรียกว่าน่าจะเกือบครบแล้วทีเดียวแต่ถามว่าอันนั้นของต่างชาติใช่ไหมคะของไทยของไทย10 เมกยังไงไม่รู้ขอบคุณกาแฟหอมๆจาก Duchess ทางคลิปเลยนะคะ